สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงการทำสรุปของการเรียนแพทย์แผนจีนของเรานะคะว่าเราใช้วิธีไหนในการทำสรุปของรายวิชาแต่ละวิชาที่เราเรียนบ้างเนาะก็คือต้องบอกก่อนว่าการเรียนแพทย์แผนจีนเนี่ยมันต้องเรียนทั้งของแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็แพทย์แผนจีนไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเหมือนวิธีที่เราพยายามทำเพื่อที่จะทำให้เราสามารถจำเนื้อหาที่มันเยอะมากๆได้เนาะก็เราก็จะเอาแต่ละวิชาที่เราคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องเหมือนทำสรุปขึ้นมาเพราะว่าเนื้อหามันเยอะมากเอามาให้ดูกันนะคะ ก็อย่างถ้าเป็นวิชาที่เราต้องเหมือนรู้โครงสร้างร่างกายทั้งหมดเราก็เหมือนจะไปหาแผนภาพมาเนาะที่จะทำให้เหมือนเห็นภาพทั้งหมดว่าเราต้องจำอะไรบ้างแล้วก็ลงรายละเอียดหรือว่าบางวิชานะคะที่เหมือนเนื้อหามันเยอะมากเราก็ต้องเห็นเหมือนคอนเซปต์ภาพใหญ่ของการเรียนแล้วก็จะใช้วิธีการทำ mind map มาเนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆที่2-3วิธีที่เราใช้ก็เราจะมาเล่าตั้งแต่สมัยเราเรียนปีหนึ่งนะคะว่าแต่ละวิชาเนี่ยเราใช้วิธีไหนบ้างในการที่จะจำเนื้อหาเนาะเผื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเหมือนต้องหาวิธีการทำสรุปเพื่อที่จะจำเนื้อหาที่เยอะมากๆในการเรียนนะคะก็มาเริ่มกันที่วิชาแรกที่เรารู้สึกว่าเนื้อหามันเยอะแล้วมันต้องใช้วิธีการเหมือนแบบพยายามจำมันเยอะมากก็คือวิชากายวิภาคเนาะก็วิชากายวิภาคเนี่ยมันคือเหมือนการจำตำแหน่งต่างๆบนร่างกายมนุษย์เพราะฉะนั้นมันจะมีจุดหรือมีชื่อเฉพาะทางที่เยอะมากเราก็เลยเหมือนใช้วิธีโดยการที่ไปหาภาพมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วก็พยายามที่จะใส่รายละเอียดลงไปอย่างเช่น แต่ละจุดมันชื่อว่าจุดอะไรบ้างโดยที่พยายามจะแบ่งกรุ๊ปหรือว่าแบ่งสีไว้เพราะว่าจะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าชื่อมันเยอะมากแล้วมันต้องเหมือนแบบเป็นชื่อเฉพาะทางทั้งนั้นเราก็เลยเหมือนจะจำแผนภาพทั้งหมดไว้ตรงกลางแล้วก็อาจจะมีเหมือนรายละเอียดอยู่ข้างๆอย่างเช่นพวกกระดูกในสมองกระดูกสันหลังกระดูกสะบักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเห็นภาพรวมตรงกลางไปก่อนรอบนึงแล้วก็เขียนรายละเอียดหรือว่าจุดเล็กๆที่มันจะใส่ไม่พอไปข้างๆเนาะเราจะได้เหมือนเห็นภาพรวมทั้งหมดว่า ทั้งหมดที่เราต้องรู้คือประมาณนี้ เราจะได้เหมือนแบบจำได้ว่าทั้งหมดที่เราจะต้องจำคือเท่านี้แล้วก็อาจจะมีรายละเอียดอยู่ข้างๆนิดหน่อยอันนี้ก็เหมือนกันเนาะเป็นวิชากายวิภาคแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนชื่อกล้ามเนื้อแล้วว่ากล้ามเนื้อแต่ละอันคืออะไรแล้วก็ทำเหมือนกันก็คือไปหารูปจากอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็ค่อยๆใส่ชื่อกล้ามเนื้อแต่ละอันลงไปเองเนาะพยายามที่จะแบ่งสีแบ่งช่วงเพราะว่าจะทำให้เราได้จำได้ง่ายขึ้น แล้วก็เราอาจจะใส่รายละเอียดไว้ข้างหลังอย่างเช่นสูตรเมื่อกี้เราอ่านมาแล้วเราอยากจะรู้รายละเอียดว่ากล้ามเนื้ออันไหนมันมีหน้าที่อะไรต่อกันตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะเราก็มาดูรายละเอียดที่เราทำไว้ที่หลังได้เนาะก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะอันนี้เป็นวิชากายวิภาคที่เราเรียนสมัยปีหนึ่งและที่เราสึกว่ามันเป็นวิชาแรกที่เราจะต้องเหมือนแบบเริ่มท่องจำเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นวิชากายวิภาคนะคะ โดยที่อันนี้เขาจะมาลงแต่ละระบบแล้วว่าแต่ละระบบที่ต้องท่องจำมีอะไรบ้างก็สมมตินี้เป็นระบบหายใจก็เหมือนเดิมไปหารูปมาเนาะแล้วก็เขียนรายละเอียดที่เราต้องรู้ลงไปตำแหน่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีรายละเอียดข้างๆที่เป็นเหมือนแบบเนื้อหาเพิ่มเติมก็ไว้ข้างๆเพราะว่าเวลาเราแยก1ระบบต่อ1หน้าเนี่ยมันก็จะเห็นเหมือนทั้งหมดที่เราต้องจำต่อ1ระบบจะได้ไม่ต้องมาปนกันเนาะอย่างอันนี้เป็นระบบปัสสาวะก็คือเหมือนกันก็มีรูปแล้วก็มีรายละเอียดอยู่ข้างๆเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นระบบต่อมไหลท่อคราวนี้มันก็จะเหมือนต้องแบบเหมือนแบ่งเซกชันแบ่งกลุ่มแล้วก็เหมือนพยายามหาวิธีเหมือนวางมันไว้ด้วยกันเวลาเราเหมือนกลับมาหามันจะได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นอันนี้เป็นระบบหัวใจและหลอดเลือดก็คือเหมือนกันก็คือมีรูปแล้วก็มีรายละเอียดมีคอนเซ็ปต์ไปข้างๆมันก็รู้สึกว่าทำแบบนี้มันก็ทำให้เราจำได้ง่ายมากขึ้นเนาะต่อไปเมื่อเราเรียนวิชากายวิภาคแล้วต่อมาก็คือวิชา pathology นะคะหรือว่าพยาธิวิทยา อันนี้มันก็จะเริ่มเป็นเนื้อหาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีเหมือน mind map ออกมาแล้วก็แยกสีอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามทำเหมือน1โรคให้จบใน1หน้าเหมือนกันอย่างเช่นอันนี้เป็นระบบหัวใจล้มเหลวเราก็มาเขียนว่าโอเคที่เราต้องรู้เกี่ยวกับหัวใจล้มเหลวมีอะไรบ้างให้จบภายใน1หน้าเนาะก็พยายามทำแบบเหมือนคอนเซ็ปต์ก็คือ1หน้าจบ1โรคไปเลยเพราะว่าเราจะได้เหมือนจำเป็นหน้าๆไปเราก็ได้เหมือนเห็นข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องจำของโรคนั้นๆนะคะแล้วก็ อาจจะมีเหมือนแบบรูปภาพมาบ้างจะได้เหมือนเห็นคอนเซปต์ได้ง่ายขึ้นหรือว่าอาจจะแบบเหมือนแบ่งสีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าสีแต่ละอันมันก็เหมือนช่วยให้เราจำได้แบบง่ายขึ้นโดยที่หลักๆเราก็จะมีเหมือนสีฟ้าสีเขียวสีแดงประมาณนี้เนาะไม่ได้มีสีอะไรเยอะแยะแล้วก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรให้สวยงามเพราะว่าบางทีเราก็เหมือนต้องใช้เวลาเยอะในการทำอยู่แล้วเราก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาตกแต่งเท่าไหร่เนาะก็ประมาณนี้ก็คือค่อยๆทำไปเรื่อยๆด้วยความที่เนื้อหามันเยอะมากแล้วก็จะพยายามเหมือนแบบ 1-2อาทิตย์หลังเรียนแล้วก็มานั่งทำแล้วค่ะค่อยๆทำไปทุกอาทิตย์จะได้ไม่ไปเหนื่อยตอนสอบเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ยังเป็นเหมือนพยาธิวิทยาก็คือ
พยายามเหมือนทำข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วก็ก่อนสอบเราก็จะมีเหมือนไฮไลท์มาตรงที่เราเหมือนยังจำไม่ได้หรือเรารู้สึกว่าอาจจะออกข้อสอบอะไรเงี้ยโดยที่เรารู้สึกว่าการเรียนใน iPad หรือว่าใน GoodNote เนี่ยมันดีมากเพราะว่าเราก็เหมือนไฮไลท์ค่อยๆไฮไลท์ไปแล้วก็ถ้ารอบนี้เรายังจำไม่ได้รอบหน้าเราก็ลบไฮไลท์ทั้งหมดออกแล้วก็ค่อยๆไฮไลท์ในสิ่งที่เรายังจำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือทำไปเรื่อยๆได้แล้วมันก็ค่อนข้างสะดวกต่อการทำสรุปเพราะว่ามันก็เหมือนปรับเปลี่ยนได้ง่ายเพิ่มรูปเข้าไปได้ง่ายอะไรเงี้ยใช้ได้หลายสีเราก็รู้สึกว่าเราแบบถนัดในการทำสรุปใน iPad มากกว่าที่จะเป็นกระดาษเพราะว่ามันก็น่าสนใจกว่าแล้วมันก็เหมือนเวลาเราไม่รู้ว่าข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องทำมันเยอะขนาดไหนเราก็จะได้เหมือนปรับเปลี่ยนได้ง่ายด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ด้วยความที่อันนี้เนื้อหาเยอะเราก็ยังทำเหมือนเดิมเนอะก็คือมีชื่อโรคเป็นแบบเหมือนชื่อหลักๆอันนี้ก็คือโรคเกี่ยวกับตาเนาะว่าแบบตามีโรคอะไรบ้างมีแบบหน้าตาแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะก็คือพยายามแยกไว้ประมาณนึงจะได้เหมือนจำได้ง่ายขึ้นเนาะต่อไปของแพทย์แผนปัจจุบันนะคะก็คือจะเป็นอายุรศาสตร์เนาะอายุรศาสตร์เนี่ยก็คือเป็นเหมือนแบบโรคลงดีเทลแล้วว่าเป็นการตรวจวินิจฉัยแล้วก็อย่างเช่นสมมติว่าโรคเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยมีโรคอะไรบ้างแล้วก็อาการหรือว่าการรักษาคืออะไรเนาะด้วยความที่เนื้อหามันเยอะมากอันนี้เราทำจบภายในหน้าเดียวไม่ได้แต่ว่าเราก็พยายามที่จะทำเหมือนแบบให้มันเห็นคอนเซปต์คร่าวๆว่าอ๋อโรคนี้มันอยู่ในหมวดหมู่นี้นะแล้วก็หน้าตาก็คือเหมือนกันก็คือแบบ ถ้าเป็นรายละเอียดหรือเป็นอาการก็เป็นสีฟ้าเป็นการรักษาเป็นสีม่วงเลยค่ะก็คือพยายามใช้สีเข้ามาช่วยแบ่งเนาะมันจะได้เหมือนแบบจำเป็นแบบแพทเทิร์นคล้ายๆกันจะได้จำได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ทำเหมือนเดิมก็คือค่อยๆทำเหมือนเนื้อหาเก็บไปเรื่อยๆไม่แบบไม่ไปอ่านทีเดียวช่วงสอบเพราะว่าเราเป็นคนที่เหมือนต้องเขียนเพราะว่าถ้าเราไม่เขียนแล้วเราจะเบื่อในการอ่านหนังสือเราก็เลยเหมือนพยายามที่จะเขียนออกมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆทำไปดีกว่าที่เราจะไปอ่านทีเดียวช่วงสอบเราก็จะเหมือนกดดันแล้วก็จำไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราว่าการเขียนมันก็ช่วยที่แบบทำให้เราไม่เบื่อในการอ่านหนังสือด้วยเนาะทำให้เราอ่านได้นานแล้วก็ยิ่งแบบถ้าเหมือนมีเนื้อหาเยอะหรือมีข้อมูลที่จะต้องทำเยอะแล้วก็ค่อยๆทำไปเก็บไว้ดีกว่าเนาะอย่างอายุรศาสตร์นี่ก็คือเนื้อหาเยอะมากทำแบบทำสรุปที20-30หน้าก็คือทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ละระบบแต่ละโรคเราก็ค่อยๆทำแยกกันไปเนาะ ต่อไปก็จะเป็นวิชาของทางแพทย์แผนจีนและที่เรารู้สึกว่ามันเป็นวิชาที่ยากเราก็ต้องใช้สรุปมาช่วยเนาะวิชาแรกที่เรารู้สึกว่ายากจริงๆเราก็ต้องจำเยอะจริงๆก็คือวิชายาจีนโดยที่ยาจีนเนี่ยมันจะมีเหมือนแบบชื่อยาแต่ละอันเยอะแล้วก็เหมือนต้องท่องเป็นภาษาจีนทั้งหมดแล้วยาจีนมันมีประมาณ300-400ตัวอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนต้องพยายามหาวิธีในการที่จัดกลุ่มมันแล้วก็พยายามที่จะจำด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนแรกก็คือเราก็เหมือนพยายามแบ่งกลุ่มไว้เนาะว่ายาประมาณนี้รักษาโรคคล้ายๆกันประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มาลงในดีเทลว่าถ้าเป็นกลุ่มย่อยนะชื่อยาจะเป็นสีฟ้าก็พยายามเอาสีเข้ามาช่วยสรรพคุณที่ต้องจำก็มาไฮไลท์สีเหลืองไว้อะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนพยายามแบ่งกลุ่มให้มันแบบเหมือนจำได้ง่ายขึ้นโดยที่ของแพทย์แผนจีนนะมันไม่เหมือนแพทย์แผนปัจจุบันก็คือมันเหมือนมันต้องกลับมาเขียนซ้ำแล้วก็ท่องแบบท่องไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย โดยที่เราก็จะเหมือนสอบครั้งหนึ่งแล้วก็มาทำสรุปเก็บไว้แล้วเราก็ทำแค่ครั้งเดียวที่เหลือเราก็เหมือนมานั่งเขียนซ้ำแล้วคือลอกของเดิมไปเพราะว่าการที่จะท่องภาษาจีนได้ก็คือเหมือนต้องเขียนซ้ำๆไปเรื่อยๆแล้วก็ท่องแบบเหมือนสิ่งเดิมๆไปเรื่อยๆเนาะเราก็จะมีเหมือนต้นแบบอยู่ประมาณนี้ค่ะแล้วก็มาเน้นเขียนซ้ำมากกว่า ก็หลังจากที่เรียนยาจีนแล้วเนาะต่อมาที่เราต้องทำก็คือมาเรียนวิชาตำรับยาตำรับยาก็คือการเอายาจีนเมื่อกี้ค่ะมาดูว่าตำรับยาที่มันรักษาคล้ายๆกันมีอะไรบ้างโดยที่มีสรรพคุณมีอาการของคนไข้แบบไหนมีตัวยาแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยอันนี้มันเหมือนมันต้องเห็นเป็นคอนเซปต์ใหญ่ก่อนว่าเรามียากี่ประเภทแล้วยาแต่ละอันนะรักษาอะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนใช้ mind map เข้ามาช่วยว่าอ๋อถ้าเป็นยากลุ่มนี้นะมันมีตำรับยาอะไรบ้าง มีสรรพคุณอะไรที่แตกต่างกัน มียาอะไรที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเวลาเหมือนข้อมูลมันมาเป็นเหมือนต้องเห็นภาพใหญ่แล้วก็จะใช้ mind map มาโดยที่พยายามแบ่งเป็นแบบแบ่งเป็นกลุ่มเข้าไว้จะได้เหมือนจำได้ง่ายมากขึ้นเนาะเราก็เหมือนเดิมก็คือทำรอบนึงเหมือนกันแล้วก็มานั่งเขียนซ้ำจะได้จำได้มากขึ้นหรือแบบบางทีอาจจะไฮไลท์ในตรงที่เหมือนเรายังจำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็ช่วยได้ด้วยเนาะ วิชาถัดไปของแพทย์แผนจีนก็คือแน่นอนว่าเป็นฝังเข็มฝังเข็มนี่ก็คือจุดเยอะมากต้องจำเยอะมากเหมือนกันแล้วก็จะใช้วิธีเหมือนหารูปมาจากเหมือนอาจจะสไลด์อาจารย์หรือว่าในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบจุดที่เราต้องจำมีอะไรแล้วเราก็มาเขียนรายละเอียดอยู่ข้างๆเนาะอย่างเช่นจุดนี้สรรพคุณนี้รักษาอาการอะไร
อยู่ตรงไหนของร่างกายอะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องจำให้ได้ละเอียดทั้งหมดมันก็เลยเหมือนจะต้องเหมือนแบบค่อยๆท่องไปแล้วก็พยายามไม่เขียนเป็นประโยคยาวๆก็คือเหมือนเขียนเป็นคีย์เวิร์ดแต่ละจุดไปเลยว่าเขารักษาอะไรได้บ้างมันก็จะช่วยได้เนาะอันนี้ก็เป็นฝังเข็มที่300-400 จุดเหมือนกันก็ค่อยๆทำไปแล้วก็ค่อยๆท่องเนาะพยายามท่องตั้งแต่ต้นเทอมมันจะได้แบบไม่มาเหนื่อยช่วงสอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็วิชาล่าสุดตอนนี้ที่เราเรียนเนาะเมื่อเราเรียนฝังเข็มแล้วเราก็เอาฝังเข็มที่เรารู้แต่ละจุดเนี่ยค่ะมาทำเป็นเหมือนแบบอาการของโรคอย่างเช่นอันนี้เขาก็จะให้ดูว่าอ๋อถ้าเป็นการตรวจวินิจฉัยของแพทย์แผนจีนเนี่ยมันจะแบ่งโรคเป็นแบบนี้แล้วก็แต่ละโรคเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างแล้วก็จุดฝังเข็มเนี่ยมันต่างกันตรงไหนรักษากันต่างกันตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะด้วยความที่มันเป็นคอนเซปต์เหมือนต้องเห็นทั้งหมดก่อนว่าแต่ละโรคมันมีอะไรบ้างแล้วค่อยๆย่อยลงไปแล้วก็จะใช้ mind map เหมือนเดิมเลยเนาะ โดยที่เราก็พยายามที่จะแบบเหมือนค่อยๆแตกลงไปเป็นรายละเอียดมากกว่าก็เราก็ทำเหมือนกันก็คือเขียนรอบนึงแล้วก็ที่เหลือก็เอามาเหมือนนั่งท่องโดยการที่เขียนซ้ำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้เราเหมือนจำได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าภาษาจีนมันคือการเขียนแล้วก็ท่องซ้ำไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าวิธีนี้มันอาจจะเหมาะสำหรับเหมือนวิชาที่ต้องเห็นภาพใหญ่ก่อนแล้วก็ค่อยๆเห็นภาพเล็กลงไปอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็คือทั้งหมดที่เราทำสรุปไว้เนาะในวิชาหลักๆที่เรารู้สึกว่ามันแบบ มันจำยากแล้วก็เนื้อหาเยอะจริงๆก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะต้องใช้วิธีการทำสรุปจดเหมือนกันเนาะก็ลองไปปรับใช้กันดูได้นะคะ